หลายคนบ่นว่าเรนเจอร์ขับไม่ได้ทั้งที่ยังใช้งานทุกวันนี่คือสัญญาณช่วงล่างพังที่คนใช้เรนเจอร์มองข้าม 1. โชคเรื่อมไม่คุมรถโครกย้วย 2. ช่วงล่างหลวมพวงมาลัยไม่มั่น 3. เบรกต้องเผื่อระยะทั้งที่ยังขับได้คันนี้แก้ด้วยโชคโปรเฟนเดอร์นุ่มแต่คุมอยู่เสริมความมั่นใจด้วยจานเบรก TRW และผ้าเบรก Nexter MU จับไวเบรกมั่นใจขึ้นชาถ้าคุณใช้เรนเจอร์แล้วเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจอย่ารอให้พังทั้งชุดแวะมาเช็คได้ที่ปธนพัฒน์ 2010 ทั้งสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดและสาขารังสิตลำลูกกาคลอง 4